นมจีนที่ข้างวัดผาซ่อนแก้วนะคะร้านชื่อขนมจีนคุณยายน้อยเส้นสดๆจริงๆจ้าเห็นไหมเขาบีบเส้นเลยสีเขียวใบเตยเหรอคะพี่ครับผมเส้นสดจริงๆอ่ะร้านเปิดประมาณ8 โมงนะจ๊ะเพิ่งเคยเห็นนี่แหละขนมจีนคิดว่าลังว่าไงเนี่ยผมคุณกระซิบเส้นเหนียวนุ่มแต่น้ำแกงไม่ค่อยอร่อยไม่โกหกบอกความจริงลูกชิ้นอร่อยตามมาตรฐานระหว่างทางเราก็เจอคู่รักนักช็อป2 คนนี้ช็อปได้ทุกจุดฟักแก้วมังกรไม่ฟักธรรมดาอีกแล้วนะคะไม่คิดไม่เป็นลูกไหนอันนี้ลูกอะไรคะเนี่ยอันนี้อะโวคาโดกับท้อสวรรค์ค่ะอ๋อมันชื่อท้อสวรรค์ว้ายนี่ท้อสวรรค์อันนี้ไม่ใช่ไม่เป็นไรค่ะแม่อันนี้ไม่ใช่อะโวคาโดธรรมดานะคะทำไมคะมันคืออะโวคาโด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 ธรรมดานะคะทำไมคะมันคืออะโวคาโดอะโวคาโดมันไม่ใช่เมลอนธรรมดามันคือเมลอนอ๋อนี่มันบักเมลอนไม่ฟักธรรมดาอีกแล้วนะคะเรากำลังจะไปเข้าไปในตัวของวัดผาซ่อนแก้วเห็นไหมวัดเขาสวยนี่อย่างกับทัชมาฮาลขออนุญาตหมุน360 องศานะคะไปแนะนำให้มาเช้าใช่ไหมคะคุณมีนใช่คือนี่คือการเราไม่ได้สโลว์วิดีโอเองนะ คนขับสโลว์ให้แอคชั่นตามพี่อ้ำไปเลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะที่เขาคอนะคะแม่วิ่งค่ะวิ่งรอบนี้ค่ะพร้อมขอหมุน1 ฉากค่ะหมุน1 ฉากค่ะสรุปมาถึงเขาคอแล้วค่ะตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะคะเราอยู่ที่ทุ่งกังหันลมเขาคอเขาเก็บค่าชมสวน10 บาทถูกคุ้มแถมมีชิงช้าให้เราโลดอกไม้ก็มีให้ถ่ายพร้อมวิวสูงแล้วก็เห็นกังหันลมด้วยค่ะไปดูวิวปะพี่อ้ำค่ะวิ่งกลับมาค่ะ
หมุนจ้าหมุนมันได้ไหมยุง เมื่อ ไป ลูกค้าเรามาเขาคอวันนี้เรามาสั่งชุดแจ่วฮ้อน แล้วก็หมูจุ่ม เฮ้ยแก199แต่ว่า Amazing มากนี่ ทองเหลืองหรือทองแดงไม่รู้ กระทะทอง กระทะทองแดง อันนั้นแจ่วฮ้อนปะ แจ่วฮ้อน โอ้ยเอียง อันนั้นจิ้มจุ่ม น้ำจิ้มจุ่มมันยังไงดีวะ มันยังไงดี เดี๋ยวเพราะว่าแต นี่ ก คือเรียวนะนี่คือเรียว เรียว พ มา อก ดีว่ามัน เดี๋ยวมากแตก มันไม่ได้เอาไว้ข้างๆก่อนนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันไม่บาลานซ์ จะไว้ข้างไหน ไว้ข้างๆ โอ้ตกใจนะว่าจะไว้ในไว้ไหมในถ้วย เดี๋ยวสลัดตะเกียบมากินดูเลย เออ นี่นะคะ น้ำซุปค่ะ อันนี้คือน้ำซุปแจ่วฮ้อนใส่ในหม้อ มันแจ่วฮ้อนนี้ป่ะ นี่ อันนี้แจ่วฮ้อน ใช่เหรอ นี่จุ่มจ้ะ โน ใช่ไหมไม่ อันนี้จิ้มจุ่มนี่แจ่วฮ้อน จริงเหรอ เออ พี่อันนี้แจ่วฮ้อนหรือจิ้มจุ่ม จิ้มจุ่มครับ อ้าว เพราะว่าฉันกินจิ้มจุ่มเลยหม้อนี้ ใช่ อ่ะ อันนี้เจียวแล้ว ทุกคน หูผักดี จั มา บ ก หม้อจ้ะเราจะได้ส่วนขวดน้ำกัน ไม่เดี๋ยวอิ่ม สวัสดีว่า นี่พี่มีนดูดิ มันจะเป็นแบบใบมะกรูดตะไคร้ แพงดีสุด แล้วใส่หมดเลยได้ไหม ใส่เครื่อง ใส่ไปก่อนก็ได้ก็เดี๋ยวเขาเติมให้ ดีมาก ก็เดี๋ยวเขาเติมให้อีก เฮ้ยผักสดมากผักได้ เธอ แต่ถ้าเธอเติมเยอะขนาดนั้นนะเนื้อจะใส่ลงไปไม่ได้นะ เออ เธอแต่ว่าผักอะผักโดน อ่ะ อย่าให้โดนอันนี้ดิ อันนี้เป็นน้ำจิ้มจุ่ม โอ้ย มันร้อนเร็วมากนะ มันร้อนเร็วอาจารย์จำมาตอนที่พุทธเบิกได้ไหมที่ไอ้นั่นระเบิดอะ เฮ้ย น่ากลัว ใส่อีกแกหมดยัง ใส่ไปเลย เดี๋ยวใส่ผักไม่ได้ โอ้ยอีนั่นน่ะมีตั้งเยอะแล้วไอ้นู้นเธอใส่เต็ม อันนี้ค่อยต่างออก วันเนี้ยฉันกับบุ๊ทเพิ่งเจอเหตุการณ์หม้อระเบิดมาเว้ย เดี๋ยวนะคะ ที่ทับเบิร์อะ ผักนะคะมันต่างกัน อันนี้ผักแจ่วฮ้อน อันนี้ผักจิ้มจุ่ม น้ำจิ้มแบบนี้ ของแจ่วฮ้อนนี่เซ็ตแจ่วฮ้อนจ้า เอ๊ะ แล้วเซ็ตจิ้มจุ่มล่ะ เอาพี่จ้าช่วย นี่199 กินไปเลย3ชุด กินไปเลยยั่วๆบดๆ โอเค ขอ เรียบ กิ ร้ น อย ก่อนค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ เราอยากให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศตอนกลางคืนของชิครีสอร์ทที่เราพักที่เขาคอ เขามีอันนี้ให้ด้วยตะเกียง เอาไว้นำทาง เสียงจิ้งหรีดเสียงอะไรแบบช็อตนะอันนี้ก็ของกระป๋องนะ คือเรามาเที่ยวขอคอเดือนสิงหาฝนก็จะแบบตกตอนกลางวันตอนเช้าก็จะแบบฝนตกปล่อยๆแต่ว่าจะมีหมอกค่ะคุ้งสวย แต่ว่ากลางวันเนี่ยแบบฝนตกตลอดเลยแหละ แล้วถ้าเกิดว่าใครแบบว่าแบบไม่รู้จะไปไหนก็มาที่รีสอร์ทของบูสกายของพอได้เขาก็แบบมีที่ห้องอาหารมีกาแฟแล้วก็มีจุดเอาท์เล็ตด้านในซึ่งแบบสามารถที่จะถ่ายรูปสวยๆได้บนแบบหอประชุม ซึ่งดอกไม้สวยมากมีตุ๊กตา มีอะไรเดี๋ยวให้ดูรูปแล้วก็อาหารเขาก็จะมีให้ทานด้วยแล้วก็สั่งไปบางส่วนแล้วเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาจะออกมาสมราคาหรือเปล่านะจ๊ะขับรถถึงแล้วค่ะแต่ฝนตกหนักมากตกอีกแล้วตกไม่หยุดท่าแดง
อนนี้อยู่ที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เรากำลังกลับจากทริปเขาคอภูทับเบิกก็เลยมาไหว้พระก่อน แล้วก็นี่200 บาท แล้วก็จะซื้อไปไหว้ด้านใน แล้วก็แล้วแต่ศรัทธานะคะ ก็จะมีทำบุญตามตู้ต่างๆ แล้วก็นี่เพื่อนวุฒิค่ะ เพื่อนวุฒิก็จัดเต็มเพื่อนวุฒิคะไม่ชอบ โชว์หน่อยค่ะ 500 50 สวยสวย คือ50ถูก อืม สำหรับเรามันคือได้ อืม แล้วก็นี่คือ200ให้ดูความยาวปะ คือแบบ อ๋อ อันยาว แล้วก็มีพานให้ด้วย เราเชื่อค่ะว่า เราจะมีโชคจากการเดินทางเพราะเพื่อนบุญบอกว่ามาไหว้พระแล้วก็พาเพื่อนอูไปซื้อลอตเตอรี่ ไปกัน กล้องเห็นด้วยไหมคะเห็นแล้วเพียงหน้าค่ะ ฝากหน้า โอ เดี๋ยว เค มีเพื่อนเราอีกคนหนึ่งค่ะ เพื่อนเราอีกคนหนึ่ง ยังขอพรไม่เสร็จ ซื้อดอกบัวคู่ บอกว่าการถวายดอกบัวคู่จะได้คู่มาดูว่าทริปนี้ได้คู่หรือไม่ เพราะว่าทริปนี้ชื่อว่าเขาคอไม่งอรัก คือถ้าวิดีโอนี้ยาวๆอย่าว่ากันนะ คืออยากให้ดูว่ากำแพงของวัดผาซ่อนแก้วมันสวย มันเป็นแบบว่าเครื่องโถโอชาม เป็นเศษแก้วมาทำเป็นกำแพงทำเป็นพื้น แล้วก็มีมุมถ่ายรูปกับกำแพงสวยๆที่ต้องมาโดนหนา เห็นไหมเป็นคริสตัลเป็นกระเบื้องเป็นแบบรอบวัดเลยจ้านี่บันไดเห็นไหมกำแพงเสาต่างๆของวัดเขาจะเป็นแบบเนี้ยอย่างเงี้ยสวยปะระยิบระยับตลอดขึ้นไปใครมาก็ต้องอยากถ่ายหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายวัดมันก็ก่อสร้างอยู่ตลอดนะ ก็คือยังทำบุญได้เรื่อยๆสวยยั่วๆเลยใช่ไหมยั่วๆเลยนะ ยั่วยืดทำท่ายั่วๆสิยั่วไหนเนี่ยไหนยั่วเด้เดี๋ยวใส่เบอร์โทรให้เดี๋ยวใส่เบอร์โทรข้างล่างให้ยั่วด้วยพร้อมไลน์ไอดีแบบใครจะมายั่วบทพี่บุญ